เขาบอกว่าอร่อยที่สุดนะครับอันนี้ปลาตัวปลอมนะครับไม่ใช่ปลาตัวจริงนี่คือกุ้งตัวเป็นๆนี่แล้วก็มาดูปูนะครับปูตัวเป็นๆตัวใหญ่มากครับผมมาแล้วค่ะว้าวนี่ครับปูเป็นๆครับตัวยักษ์เลยแหละตัวใหญ่ๆเลยน่ากินมากน่ากินมากอู้ไปครับไปดูข้างในกันครับนั่งไหนคะอ๋อได้ค่ะดูกุ้งเหรอดูกุ้งเหรอไหนอยู่ไหนกุ้งมังกร
ๆ